troncal abajo aquí.ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมมีรายงานล่าสุดว่าสถานการณ์ไฟป่าในประเทศชิลีขณะนี้เข้าสู่วิกฤตอย่างหนักโดยล่าสุดวันที่ 19 มกราคม 2569 ตามเวลาท้องถิ่นของชิลีรัฐบาลกลางได้ประกาศภาวะภัยพิบัติในหลายพื้นที่ทางตอนกลางและตอนใต้ของประเทศหลังจากเปลวเพลิงโหมกระหน่ำอย่างรวดเร็วและควบคุมได้ยากลำบากเหตุการณ์นี้เริ่มปะทุขึ้นในพื้นที่ภูมิภาค BOBO และยาเบลก่อนที่จะขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วเกินควบคุมเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและลมกระโชกแรงจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงดึกของวันที่ 17 ต่อเนื่องเช้าวันที่ 18 มกราคมเปลวเพลิงได้โหมเข้าสู่เขตที่อยู่อาศัยและตัวเมืองส่งผลให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะภัยพิบัติในวันที่ 18 มกราคมแม้โดยปกติแล้วฤดูไฟป่าของชิลีจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมตามสภาพอากาศในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกใต้แต่เหตุรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตและต้องอพยพผู้คนนับหมื่นในขณะนี้คือกลุ่มไฟป่าชุดที่เริ่มไหม้ตั้งแต่ 16 มกราคมเป็นต้นมายอดผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันแล้วมีอย่างน้อย 19 รายและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังเข้าไม่ถึงพื้นที่บางพื้นที่ถูกไฟเผาจนราบคาบโดยเฉพาะในแคว้น BOBO และแคว้นยาเบลซึ่งเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดเปลวไฟได้ลุกลามเข้าสู่เขตที่อยู่อาศัยในเมืองกอนเซปซิออนเมืองเปงโกและเมืองลีเกนส่งผลให้บ้านเรือนมากกว่า 300 หลังถูกทำลายวอดวายรวมถึงโรงเรียนโบสถ์และยานพาหนะจำนวนมากขณะนี้ประชาชนมากกว่า 50,000 คนต้องอพยพออกจากที่พักอย่างเร่งด่วนท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเนื่องจากไฟป่าลุกลามเร็วมากจนชาวบ้านหลายคนไม่ทันตั้งตัวมีรายงานการพบร่างผู้เสียชีวิตในสภาพไม่เกรียมอยู่บนท้องถนนภายในรถยนต์และในทุ่งนาขณะที่พยายามหนีเอาชีวิตรอดรัฐบาลได้สั่งประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่และป้องกันเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ทิ้งร้างสาเหตุหลักที่ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเกิดจากคลื่นความร้อนรุนแรงทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงถึง 45 องศาเซลเซียสประกอบกับกระแสลมกระโชกแรงและสภาพความแห้งแล้งสะสมต้นไม้และทุ่งหญ้ากลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีปัจจุบันมีไฟป่าที่ยังลุกไหม้อยู่ 24 จุดกินพื้นที่ความเสียหาย 20,000 เฮกเตอร์ประธานาธิบดีกาเบรียล โบริชได้ระดมกำลังกองทัพเข้าสนับสนุนนักดับเพลิงอาสาสมัครเกือบ 3,000 นายพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินดับเพลิงสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามเข้าสู่ย่านเศรษฐกิจและโรงงานอุตสาหกรรมก๊าซอย่างไรก็ตามสภาพอากาศที่ยังคงร้อนจัดและลมแรงยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญทำให้การควบคุมเพลิงทำได้ยากการประกาศภาวะภัยพิบัติโดยประธานาธิบดีกาเบรียล โบริชครอบคลุมพื้นที่หลักคือภูมิภาคยาเบลและบิโอบิโอซึ่งอยู่ห่างจากกรุงซานติอาโกไปทางใต้ประมาณ 500 กิโลเมตรคำสั่งนี้ช่วยให้กองทัพสามารถเข้าควบคุมพื้นที่สนับสนุนการดับเพลิงได้อย่างเต็มรูปแบบรวมถึงมีการประกาศเคอร์ฟิวเพื่อความปลอดภัยพื้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือเมืองกอนเซปซิโอและเปงโกและลีเกนโดยเฉพาะพื้นที่เมืองเปงโกมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดมาจากพื้นที่นี้ประชาชนในเมืองลีเกนบางส่วนต้องหนีตายไปรวมตัวกันที่บริเวณชายหาดเพื่อหลบหนีเปลวไฟที่โหมกระหน่ำเข้าสู่ตัวเมืองอย่างรวดเร็วในช่วงดึกซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนกำลังนอนหลับและอพยพไม่ทันตัวเลขความเสียหายเบื้องต้นระบุว่ามีบ้านเรือนถูกทำลายไปแล้วกว่า 300 หลังแต่คาดการณ์ว่าเมื่อสำรวจครบถ้วนอาจพุ่งสูงเกิน 1,000 หลังเฉพาะในภูมิภาค BOBO เพียงแห่งเดียวพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรกรรมถูกเผาวอดไปแล้วกว่า 20,000 เฮกเตอร์หรือประมาณ 125,000 ไร่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจในท้องถิ่นอุปสรรคสำคัญในการควบคุมเพลิงคือคลื่นความร้อนที่รุนแรงโดยอุณหภูมิในพื้นที่พุ่งสูงถึง 37-38 องศาเซลเซียสประกอบกับกระแสลมกระโชกแรงทำให้ไฟลุกลามข้ามแนวกันไฟได้ง่ายดับเพลิงกว่า 3,000 นายพร้อมเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ทิ้งน้ำเร่งทำงานอย่างหนักป้องกันไม่ให้ไฟลามเข้าใกล้เรือนจำเมนซาโนและเขตอุตสาหกรรมก๊าซในเมืองโตเมนอกจากนี้สถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างอาร์เจนตินาซึ่งกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนและไฟป่าในภูมิภาคป่าตาโกเนียนเช่นกันตอกย้ำถึงวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงในภูมิภาคอเมริกาใต้ในช่วงต้นปี
Mira, los mismos besos que tenemos en el capote. Es como que relaburamos re pedo, ¿no? ¿Prendió más? Prendió mucho más, hermano. Los camiones nos van a ver. Vamos a hablar con... No se puede hacer nada. Olvídate, loco. Miren, miren, miren. A metros de nosotros, a metros. Se nos quemó la casa. Todos hablando encima de la mesa. Intentaré decirme la sé que estamos saliendo adelante, que puede que se nos puede la mesa acá un poco. Y todos a pensar que enero, febrero, marzo van a ser meses malos también. Y la única razón por la cual es porque el monte de Chile va. Ir a ver la foto que va a pasar. El troncal abajo, ¿qué? Paraíso, comunas como Valparaíso, pueden seguir pasando autos? Alemana, Limache, Quilpué o Viña del Mar, por ejemplo, presentan hasta ahora cortes de energía. La mayor parte de ellos son ¡Uy, de calor! la seguridad de bomberos y se encuentran por ahora de forma preliminar con un horario estimado. ¡Hay alguien aquí! No hay a dónde largar hasta agua aquí. Quedamos encerrados, cuidado acá. Cuidado.
Tranquilo, tranquilo. Todo tranquilo. Vamos. Hay un auto. Avance. Cierren todas las ventanas. Ya los vamos. Tranquilo. Aquí. Quemado. Qué terrible. Y se veía tan lejos el incendio. Hay que cambiar el viento, pues vecino. Cambiando el viento no hay nada que hacer. Está la embarrada, de nuevo los focos se incendiaron. Así que por favor, avancen para acá, para Conce. Aquí agarró atrás de Palomares. Está complicada la cosa ahora. Y es temprano, está empezando a hacer calor. Por la chucha. Por la mierda. La wea está aquí al lado. Ojalá se apague.